ปัจจัยหรือเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความงดงามของความหลากหลายมีอยู่3ประการครับการแรกที่ความหลากหลายจะงดงามเราต้องมองมุมใหม่มุมแรกที่เราต้องมองใหม่คือมองความหลากหลายจากที่เรามองว่าความหลากหลายเป็นภัยต่อความมั่นคงเราจะต้องมองว่าความหลากหลายคือส่งเสริมความมั่นคงเพราะว่าถ้าเรามองอยู่ว่าความหลากหลายความแตกต่างความไม่เหมือนเป็นภัยเนี่ยผมคิดว่าสังคมนี้จะมีแต่สีเดียวซึ่งผมคิดว่าโดยความเป็นจริงมันไม่ใช่เราต้องมองจากความอ่อนแอเป็นความแข็งแรงถ้าเรามองว่ามันคือความอ่อนแอแล้วเราจะต้องสงเคราะห์เราจะต้องสงสารอันนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้ความหลากหลายเหล่านั้นขาดความงดงามขาดคุณค่าไปมุมที่3เราต้องมองความหลากหลายคือคุณูปการความหลากหลายคือทุนทางสังคมและวัฒนธรรมนะครับผมประเทศเราเนี่ยมองความหลากหลายยังไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่เราเรียนรู้เรารู้จักวิธีใช้ประโยชน์จากความหลากหลายน้อยเกินไปเราถึงเห็นความงดงามของมันยังไม่ถึงความงามที่เป็นสุดขีดของมันเพราะฉะนั้นเราจะรู้จักคุณค่ารู้จักความงดความงามของมันแล้วครับใช้ประโยชน์ของมันแล้วเราจะเห็นว่าอันนี้มันคือทุนที่เป็นคุณูปการต่อสังคมและประเทศชาตินะครับผมแล้วก็องค์ประกอบที่2ผมคิดว่าการจัดการใหม่เราจะต้องจัดการโดยใช้แนวคิดของนิเวศพหุวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมหนึ่งคนหนึ่งนะครับผมคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันอยู่ลำพังอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้มันจะสัมพันธ์กับสิ่งอื่นสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์สัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติถ้าเรามองสิ่งสัมพันธ์เหล่านี้แล้วเราจัดการเชิงความสัมพันธ์ที่มันไม่แยกส่วนไม่แบ่งส่วนเหล่านี้เราจะรู้ว่าเราเด็ดปีกหรือว่าเราเด็ดถอนขนองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมแค่ขนเดียวออกไปเนี่ยมันก็จะสะเทือนถึงสังคมความสัมพันธ์ของคนกับคนกับธรรมชาติคนกับสิ่งธรรมชาติเช่นกันอีกประการหนึ่งก็คือเราจะต้องไม่จัดการแบบเหมารวมต้องมีการจัดการที่มันมีความหลากหลายมีทางเลือกมีหลายช่องทางนะครับผมคิดว่าอันนี้คือต้องจัดการใหม่ที่จะทำให้มันงดงามต้นไม้บางชนิดต้องอยู่บนภูสูงต้นไม้บางชนิดต้องอยู่ในเขตร้อนต้นไม้บางชนิดต้องอยู่ในเขตหนาวถ้าเราดูแลต้นไม้โดยให้ปุ๋ยเหมือนกันโดยให้อาหารเหมือนกันโดยที่ไม่รู้ว่าความหลากหลายของต้นไม้นั้นมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยต้นไม้บางชนิดมันไม่ตายนะครับแต่มันจะไม่ออกดอกมันจะไม่ออกผลเพราะเราให้ปุ๋ยไม่ถูกเราให้น้ำไม่ถูกตามฤดูกาลพอเราให้ไม่ถูกเราก็จะไม่เห็นความงดงามของมันเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเช่นกันนะครับผมการจัดการวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับผมเข้าใจบริบทเข้าใจนิเวศความสัมพันธ์วัฒนธรรมเนี่ยมันจะทำให้วัฒนธรรมเหล่านั้นผลิดอกแตกบานแล้วก็เราจะเห็นความงดงามของดอกของมันเราจะได้กลิ่นความหอมของมันเราจะเห็นผลลูกของมันแล้วก็เราจะได้รสชาติแล้วก็เราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่จะไปเพาะพันธุ์ขยายต่ออันนี้คือถ้าจัดการแบบหลากหลายความงดงามมันจะมาทันทีนะครับผมอันต่อไปผมคิดว่ารูปแบบการจัดการที่แบบไม่เอาง่ายไม่เอาเร็วแต่ว่าเราจะต้องเอาแบบยั่งยืนไม่ใช่งดงามประเดี๋ยวประดาวเหมือนไฟไม่ฟังนะครับผมเราเผาปุ๊บไฟว่าสวยงามแต่แป๊บเดียวหายหมดเลยนะครับผมแน่นอนครับวัฒนธรรมที่หยุดนิ่งคือวัฒนธรรมที่ตายแล้วความหลากหลายที่หยุดนิ่งคือความหลากหลายที่ตายแล้วแต่ว่าความหลากหลายที่ไม่ตายได้เนี่ยมันต้องเป็นความหลากหลายที่มีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวนะครับผมง่ายที่สุดคือเราเปรียบเทียบกับความหลากหลายทางนิเวศวิทยาเหมือนเราปลูกต้นไม้เหมือนกันนะต้นไม้บางต้นเนี่ยมันงอกออกมาแล้วไปในปีเดียวถ้าต้นไม้ที่งอกออกมาแล้ว 4-5 เดือนกินได้ 4-5 เดือนออกดอกได้นั่นมันเป็นพืชล้มลุกนะครับแต่ถ้าจะเป็นพืชยืนต้นเป็นความหลากหลายที่ยั่งยืนได้มันต้องใช้เวลาใช้ฤดูกาลนะครับผมการจัดการกับความหลากหลายที่จะงดงามอย่างยั่งยืนได้เนี่ยต้องใช้เวลาต้องลงทุนเรื่องเวลานะครับผมประเด็นที่3ที่ผมคิดว่าความหลากหลายมันจะงดงามได้เนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องเรียนรู้พัฒนาและเฉลิมฉลองความหลากหลายนั้นร่วมกันนะครับผมเพราะฉะนั้นความหลากหลายเหล่านั้นมันจะงดงามมันจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่ถูกใช้งานนะครับผมถ้าไม่ถูกหยิบเอามาเฉลิมฉลองร่วมให้เห็นคุณค่าความหลากหลายเหล่านั้นนะครับผมการเรียนรู้สำคัญนะครับผมเราจะต้องเรียนรู้เข้าถึงว่าความหลากหลายเหล่านั้นมันมีประโยชน์มันมีคุณค่ามันมีคุณูปการอะไรบ้างนะครับผมแล้วเราถึงจะหยิบใช้มันได้แต่ถ้าเราไม่ยอมเรียนรู้มันเราตัดสินโดยที่มองด้วยตาแค่นั้นเองเนี่ยเราจะเข้าไม่ถึงความงามความดีของความหลากหลายเหล่านั้นนะครับผมประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการสร้างพื้นที่กลางในการตัดสินใจร่วมอันนี้มันจะทำให้
มันจะเกิดความงดงามนะครับผมแล้วมันจะทำให้ความหลากหลายเหล่านั้นมันเป็นเจ้าของร่วมกันและกันมันมีความสัมพันธ์มันเป็นนิเวศสังคมนะครับผมมันเป็นนิเวศของชีวิต